สีสันของที่นี่นะครับก็คือสาวๆที่จะเช่าชุดมาถ่ายรูปกันนะครับบางคนนะครับนึกว่าออกมาจากการ์ตูนเรื่อง Frozen เลยนะครับใครอยากได้รูปสวยๆก็อย่าลืมมาเช่าชุดถ่ายกันดูนะครับแล้วนี่ครับเด็ดสุดเลยอ่ะคือเจอหมาที่แต่งขนเหมือนหมีแพนด้าครับตอนแรกก็นึกว่าหมีจริงๆนะแต่พอดูใกล้ๆโอ้โหเป็นหมานะครับเขาบอกว่าที่นี่เป็นเทรนด์นะครับในจีนเนี่ยก็จะชอบย้อมขนหมาให้เหมือนกับหมีแพนด้าครับเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะเห็นแล้วก็อดเข้าไปเล่นเข้าไปถ่ายรูปไม่ได้เลยนะครับใครที่มาเที่ยวแล้วได้เจอหมาแพนด้าเนี่ยถือว่าโชค